one is two, two and one on three. Quit your napper and a mama gal, I'm gonna leave you in the street now crying home. Baby, don't you wanna go to the Lemon Light City, baby, sweet old Kokomo. Four and one is five, five and one is six. You're making like you love me, gal, and you're sticking me in a trick now crying home. Sweet old Kokomo. Six and one is seven, seven and one is eight. Running around your baby, so you gon' get too late now crying, oh, hey. Baby, don't you wanna go to the Lemon Light City, baby? Sweet old Kokomo. Not A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, crying, oh, hey, baby, don't you wanna go to the Lemon Light City with me, that sweet old Kokomo. Did you get that letter I dropped in your backyard? Wanted to come to see you, but your other man and me bought. Now crying, oh, hey, baby, don't you wanna go to the Lemon Light City with me, sweet old Kokomo. Mary had a little lamb, feet was white as snow, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Followed her down to the station, ticket to Kokomo, ticket agent see the lamb, say, I'm glad your lamb can't go. Now crying, oh, baby, don't you wanna go to the Lemon Light City, baby, that sweet old Kokomo. ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการล่องใต้ไปเดลต้านะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องนะครับรวมไปถึงเปิดเพลงเพราะๆนะครับในแนว Country Blues นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเพลงจากยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะครับเราไม่ได้เจอกันหลายตอนเลยนะครับหลายสัปดาห์เลยนะครับน่าจะหลายเดือนเลยล่ะนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆนะครับอีกครั้งนึงนะครับผมขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับตอนแรกว่าจะเอาเสื้อมาขายนะครับแต่ทีนี้ผมลองใช้เสื้อไปสัก 7-8 ครั้งแล้วโดยทำการซักเครื่องนะครับแล้วมันมีหลุดมานิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าจะขายเดี๋ยวจะ อะไรอ่ะมันจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่ามันดูเหมือนแบบมันหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดซักมือยังไงก็ไม่หลุดนะครับแต่พอดีเครื่องผมมันอาจจะแรงหน่อยนะครับแล้วมันก็ปั่นหลุดเป็นสะเก็ดออกมานิดนึงนะครับแต่ว่าทีนี้หลังจากนั้นมาผมก็ลองใช้มา 7-8 ครั้งนะครับแล้วก็มันก็ยังไม่หลุดอีกนะครับแต่ว่าก็พอมันหลุดอย่างนี้ก็ไม่สบายใจถ้าจะมาขายนะครับก็คิดว่าจะมาแจกดีกว่านะครับแต่ทีนี้การแจกยังไงก็คือผมคิดว่าก็คงจะมีการขอร้องให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์นะครับในแต่ละเทปที่ผมเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นล่องใต้ไปเดลต้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดนตรีบลูส์อัลบั้มรีวิวหรือตอนไหนๆผมจะบอกนะครับว่าเทปนี้ช่วยแชร์กันหน่อยแล้วเดี๋ยวจะมีการจับฉลากเพื่อใครจะได้เสื้อไปหลังจากที่คุณแชร์ลงไปใน Facebook ของคุณนะครับแล้วคุณก็แคปมานะครับแคปรูปมาว่าแชร์แล้วนะเข้ามาอยู่ในโพสต์นะครับแล้วทีนี้ก็จะมีการจับฉลากเรื่องเสื้อนะครับให้เพื่อนๆไปนะครับในแต่ละเทปก็จะมีคนหนึ่งได้เสื้อไปก็เลือกไซส์อะไรอย่างนี้กันได้นะครับรับรองนะครับว่าเสื้อสวยมากๆนะครับถึงแม้ว่าผมไม่แน่ใจจริงๆบางทีถ้าเกิดสมมติซักมือหรือซักเครื่องที่มันไม่ได้แรงมากมันคงจะไม่หลุดแต่มันหลุดเครื่องผมมันหลุดมานิดนึงนะครับผมก็ไม่สบายใจที่จะมาขายนะครับก็แจกฟรีดีกว่าโดยการให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์นะครับยังไงรบกวนหน่อยนะครับผมทีนี้ก็มาถึงเรื่องราวของล่องใต้ไปเดลต้าสัปดาห์นี้นะครับผมเปิดรายการด้วยเพลงชื่อว่า Baby Don't You Wanna Go นะครับของ Dan Pickett นะครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกับทำนองท่วงทำนองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเพลงนะครับที่ adapt มาจากเพลงดังมากๆนะครับก็คือ Sweet Home Chicago ที่เป็นของ Robert Johnson นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว Dan Pickett เนี่ยนะครับเป็นศิลปินจากอลาบามานะครับแล้วก็เป็นศิลปินที่เป็นศิลปินพีทมอนต์ในยุคต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับแล้วเขาก็ช่วง
ชีวิตของเขานะครับอัดเพลงแค่14เพลงนะครับเพลง Baby Don't You Wanna Go นี่ก็คือ1ใน14เพลงนั้นนะครับก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆนะครับแล้วก็คุ้นหูมากๆเพราะว่าใช้ช่วงใช้ท่วงทำนองของเพลง Sweet Home Chicago เอาเข้ามาใส่นะครับผมทีนี้ศิลปินคนต่อไปนะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับก็คือ Frank Stokes นั่นเองนะครับเป็นศิลปินจากวอโคเลียนนะครับแล้วก็ชีวิตของเขาในวัยเด็กนี้ค่อนข้างจะยากลำบากเพราะว่าก็เป็นเด็กกำพร้านะครับพ่อแม่เสียไปตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับตอนแรกอยู่ที่เทนเนสซีนะครับแล้วก็ต้องย้ายมาอยู่ที่มิสซิสซิปปีเพราะว่าไม่มีพ่อแม่นะครับแล้วก็ชีวิตของเขาก็ลำบากมากๆจนได้มาพบแสงสว่างเมื่อได้เข้าอยู่ในกวนนะครับกลุ่มคนที่ร้องเพลงขายยานะครับร้องสมัยก่อนนะครับตอนยุคแบบ 20s 30s อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีแบบเหมือนกับโชว์ขายยาก็จะมีเล่นตลกมีร้องเพลงมีการขายยาหลังจากนั้นซึ่งนะฮะตัวแฟรงค์สโตกเนี่ยครับก็อยู่ในแก๊งขายยานี้นะครับเป็นโชว์ขายยานะครับเรามักจะเห็นแฟรงค์นะครับทำงานร่วมกับศิลปินหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะแดนเซมนะครับแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆนะครับจากแฟนเพลงในยุค 20s นะครับแล้วเรามาฟังเพลงนี้กันนะครับของแฟรงค์สโตกนะครับกับเพลงชื่อว่า Labor Blues นะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวของศิลปินนะครับจากยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่2กันหลังจากจบเพลงนี้ครับผมเชิญฟังครับCompany said good morning, shine. Said good morning, Captain. Said good morning, shine. Tain't nothing the matter, Captain, but I just ain't fine. I don't mind working, Captain, from sun to sun. I don't mind working, Captain, from sun to sun.But I want my money, Captain, when payday comes. Work me all this summer, and you started all this fall. Work me all this summer, started all this fall. Now I'm gonna take Christmas in my overhaul.Have you good men wanna keep out of town at night? Have you good men wanna keep out of town at night? Just feed a little pork chop, some soy apple cider. On a tin old telling what a Mississippi gal'll do. What a tin old telling a Mississippi gal'll do.She'll get your money, then pull game at you. This one pretty mama gonna need a friend again. This one pretty mama need a friend again. You gonna see this off when you want me to be your friend.Tell me, woman, why did you stay last night? Just tell me, woman, why'd you stay last night? Why your shoes aren't fat and your skirt don't fit you right? ครับผมต่อไปนะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวนะครับของศิลปินบลูส์จากจอร์เจียนะครับซึ่งมีชื่อนะครับชื่อนามจริงๆเลยนะครับว่าโจชัวฮาวนะครับเป็นนักดนตรีบลูส์ที่ค่อนข้างจะมีพรสวรรค์พอสมควรนะครับเพราะว่าเขาฝึกหัดกีตาร์ด้วยตัวเองนะครับตอนที่เขาสัมภาษณ์กับ
จอร์จมิเชลนะครับได้บอกว่าเนี่ยเขาสามารถหัดกีตาร์ได้คืนเดียวแล้วก็สามารถเล่นเพลงอะไรก็ได้ในวันรุ่งขึ้นเลยนะครับไม่รู้ขี้โม้หรือเปล่านะนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้เล่นกีตาร์นะครับเป็นงานอดิเรกนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเรียนหนังสือนะครับจนอายุ14แล้วก็ลาออกมาทำงานไล่ฝ้ายนะครับทำหลายปีมากนะครับเป็น10 กว่าปีเลยแล้วก็จนอายุ28นะครับเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นอย่างหนึ่งในชีวิตของเขานะครับทำให้ตัวเขาเสียขาไปข้างหนึ่งนะครับคือขาข้างขวาจากการถูกนะครับพี่เขยเนี่ยใช้ปืนยิงเนื่องจากโมโหมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นมาก็ไม่สามารถจะทำงานได้นะครับทำตัวเองเหมือนเป็นคนไร้ค่าอะไรประมาณนั้นนะครับจนมีช่วงหนึ่งนะครับตัดสินใจไปอยู่ที่แอตแลนตานะครับตัวเมืองแอตแลนตาแล้วก็เป็นศิลปินข้างถนนเพื่ หาเช้ากินข้ามไปเรื่อยๆร่วมกับมือไวโอลินนะครับรวมไปถึงบางทีก็ไปกับมือแมนโดลินนะครับเรียกได้ว่าเป็นศิลปินข้างถนนเพื่อจะขอเงินนะครับเพื่อเลี้ยงดูตัวเองในแต่ละวันนะครับและมีวันหนึ่งนะครับตัวเป็กเล็กฮาวนะครับที่ขณะกำลังเล่นกับมือแมนโดลินนะครับที่ชื่อว่ายูจีนนะครับก็มีแมวมองนะครับจากโคลัมเบียมาเห็นเข้าแล้วก็ชื่นชอบมากๆนะครับเขาก็เลยไปบอกผู้บริหารของแคมป์ของโคลัมเบียเรคคอร์ดนะครับว่ามีศิลปินชื่อเป็กเล็กฮาวเนี่ยแล้วก็ยูจีนเนี่ยเก่งมากๆนะครับทั้งคู่นะครับก็เลยเชื้อเชิญมาที่โคลัมเบียนะครับแต่ว่าตัวผู้บริหารเนี่ยเอาแต่ตัวเป็กเล็กฮาวนะครับไม่เอายูจีนนะครับก็เป็นเหตุผลว่าเขาเซ็นกับเป็กเล็กอย่างเดียวนะครับแล้วก็ เกิดประวัติศาสตร์ขึ้นมานะครับในวันที่8พฤศจิกายนนะครับปี1926ซึ่งวันนั้นเป็นวันจันทร์นะครับเป็กเล็กฮาวได้ถูกบันทึกเสียงเป็นครั้งแรกนะครับด้วยการอัดเพลงหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดเพลงนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับชื่อว่า Coleman Blues นะครับซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เนื้อหาของคนชนชั้นกลางนะครับที่ตื่นขึ้นมาจะต้องทำงานนะครับแล้วก็ตื่นมาตี5นะครับแล้วก็ทานข้าวเช้าก็ง่ายๆเป็นพ็อกช็อปเป็นไข่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเป้าหมายว่าแต่ละเช้าต้องไปทันรถไฟสายแบบ515นะครับสายตี55นะครับผมก็งงว่าเอ้ยเมื่อกี้มันบอกตื่นตี5แล้วบอกว่าไปสายตี55จะไปทันได้ไง15นาทีอาบน้ำด้วยกินข้าวด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะอ๋อผมก็เลยมาอ่านประวัตินะครับย้อนหลังนะครับก็เลยรู้ว่าสาย515เนี่ยนะครับมันไม่ได้หมายถึงว่าจะออกตอนตี55แต่หมายถึงว่ารถจะมาเทียบนะครับกับสถานีตอนตี55แล้วก็จะออกประมาณตี545มั่งหรือ6โมงเช้ามั่งอะไรประมาณนั้นนะครับเป้าหมายของที่เขาเล่าเรื่องก็คือว่ารีบทานเพื่อจะไปให้ทันสาย515แต่ไม่ได้หมายความว่า515เนี่ยต้องออกตี55นะครับอาจจะออกเลทกว่านั้นก็เป็นได้นะครับผมเรามาฟังเพลง Coleman Blues กันนะครับเพลงนี้นะครับของเป็กเล็กฮาวนะครับเชิญฟังครับWoke up this morning about 5 o'clock. Got me some eggs and a nice pork chop. Cheap cigars and a magazine. Had to run pretty fast to get to 5:15. Let me tell you something that I seen. Coleman got run over by 5:15. Cut off his arms and he crushed his ribs. Did the poor man die? No, the poor man lived.Let me tell you something that I know. Coleman got run over by 5:44. Cut off his arms and he crushed his head. The poor man died, no, the poor man. Hard cold stowed man. Hard cold and the stowed man. I ain't got but a little bit left. If you don't come get it, gonna burn it myself. Get the wood in the stove and the match in your handWood in the stove and the match in your hand. Wood in the stove and the match in your hand. You run to the door and stop it till it's cold. Sell it to the rich and I sell it to the poor. Sell it to the rich and I sell it to the poor. Sell it to the rich and I sell it to the poor. Sell it to the nice man standing in the door. Furnish your wood, furnish your coal. Furnish your wood and I furnish your coal.Furnish your wood and furnish your car. Make you love me, doggone your soul. I got your water, got your gas. Got your water, got your gas.
got your water and I got your gas. You treat me, mama, this that's your best. Let me tell you, mama, what's the matter now? Let me tell you, mama, what's the matter now? Let me tell you, mama, what's the matter now? You don't want me, take me anyhow. Sweet mama, what's on your mind? Mama, sweet mama, what's on your mind? Mama, sweet mama, what's on your mind? Say you can't quit me, no need or sign. I'm going up the country, don't you wanna go? Going up the country, don't you wanna go? Going up the country, don't you wanna go? Leaving here and coming back no more. Need my rider and two, three more. Need my rider and two, three more. Me, my rider, and two, three more. We're going up the country, don't you wanna go? We're down the road, feeling bad. We're down the road, mama, feeling bad. We're down the road, mama, feeling bad. I feel so worried that if I had got you home. Sweet me, mama, and me, my brown, and sleep some more. Going up the country, don't you wanna go? Wind, it won't be long. Gone away and it won't be long. Gone away and it won't be long. Don't believe I'm leaving, count the days on. ครับผมพอมากๆนะครับเพลงจากเป็กเล็กฮาวนะครับกับเพลงชื่อว่า Coleman Blues นะครับผมต่อไปนะครับผมจะมาเล่าเรื่องแล้วก็เปิดเพลงเพราะๆอีกเพลงนึงของเฟอร์รี่ลุยส์นะครับให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเฟอร์รี่ลุยส์เนี่ยก็เป็นศิลปินเก่าแก่มากๆนะครับที่ทำเพลงออกมาดีมากๆนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเพลงชื่อว่า Why Don't You Come Home Blues นะครับซึ่งเป็นเพลงเก่าแก่มากๆน่าจะคัฟเวอร์กันหลายเวอร์ชันมากๆนะครับไปแล้วก็มันก็มีเสน่ห์แล้วแต่ตามแต่ละเวอร์ชันที่เขามาคัฟเวอร์กันนะครับเพลงก็พูดถึงการขาดเธอไปทำให้ฉันไม่สามารถจะอยู่บนโลกนี้ได้ต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับถ้าฉันไม่มีเธอฉันยอมตายดีกว่าอะไรประมาณนี้เนื้อหามันก็จะประมาณนี้นะครับFurry Louis เนี่ยครับก็เอาเพลงนี้มาทำใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงตัว Furry Louis เนี่ยนะครับก็เป็นศิลปินคนนึงนะครับที่มีอายุยืนนานมากๆนะครับตอนที่แกเสียชีวิตไปในปี1981แกอายุตั้ง88นะครับซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่ารุ่นหลังๆนะครับได้รับเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยจากตัวเฟอร์รี่ลุยส์เยอะมากนะครับเพราะว่าตอนปี81เนี่ยแกอายุ88แกยังไม่เสียแล้วแกก็สามารถจะเล่าเรื่องราวของยุคนั้นเรื่องแบบศิลปินในยุคนั้นซันเฮาส์ชาร์ลีแพตตันและอื่นๆอีกมากมายตัวเฟอร์รี่ลุยส์เนี่ยก็เป็นคนในยุคนั้นนะครับแล้วก็อายุยืนยาวมาถึงปี1981แล้วก็เสียชีวิตลงทำให้เรื่องราวจากการเล่าเรื่องของเฟอร์รี่ลุยส์เนี่ยมาส่งมาถึงรุ่นพวกเรานะครับผมครับเรามาฟังเพลงนี้นะครับ Why Don't You Come Home Blues นะครับ เพื่อให้เกียรติกับศิลปินที่ทรงคุณค่าแห่งวงการบลูอย่างเฟอร์รี่ลุยส์นะครับเชิญฟังครับ Fairly Why Don't You Come Home Fairly Why Don't You Come Home I ain't had no loving girl since you've been goneMy mama told me when I was a child. Mama told me when I was a child. Good time, now trouble after a while. If I had listened what my mother said.I had to listen what my mother said. I wouldn't been here treated this way. I'd rather see my coffin rolling from my door. Rather see my coffin rolling from my door.And hear my good girl said, I don't want you no more.
I dreamt last night world was caving in. Dreamt last night the world was caving in. Wasn't none at all my good coming home again. I feel like jumping from the treetop to the ground. Feel like jumping from the treetop to the ground. Well, I love, she sure done put me down. I wish I had died, babe, when I was young. I had a died day when I was young. I would not have this hell race to run. ครับผมเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงของ Tenderfoot Edwards นะครับซึ่ง Tenderfoot เนี่ยนะครับก็มีชื่อจริงว่า Edward Thompson นะครับวันนี้ผมจะเปิดเพลงชื่อว่า Seven Sister นะครับ Seven Sister Blues นะครับเป็นเพลงที่ออกมาในปี1930นะครับกับค่าย Paramount Records นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะและเพื่อนๆน่าจะชอบมากๆนะครับข้อหนึ่งของ Tenderfoot นะครับผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับศิลปินคนหนึ่งมากๆที่ชื่อว่า Ed Bell นะครับประวัติของตัว Edward Thompson หรือตัว Tenderfoot เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับแต่เพลงที่ผมฟังหลายๆเพลงเช่น West Virginia BluesFlorida Bound หรือว่า Shower of Rain Blues อะไรเนี่ยมันพอมากๆแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเสียงการเล่นกีตาร์เสียงการร้องของแกเนี่ยคล้ายกับ Ed Bell ศิลปินที่ผมชื่อชอบมากๆนั่นเป็นเหตุผลว่าผมชอบ Tenderfoot มากๆเลยนะครับเรามาฟังเพลง Seven Sister Blues กันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังเพลงของ Ed Bell นะครับดูซิว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นไปฟัง Seven Sister Blues กันก่อนนะครับเชิญฟังครับBeg woman, fry no meat for me. O cook black one can, fry no meat for me. You know black is, you let game is poison. I got a new wind spelling sweet or tender. You will spell Tennessee, we're spreading sweet old Tennessee. Double T, double N, double T, double S. I just rolled and tumbled and cried the whole night. Rolled and tumbled, cried the whole night long.Rolling summer, cried the whole night long. She received that message that the man she loved was gone. How'd you cry? My love like water, he turns off in. Love like water, turns off in on. Love like water, turns off in on. When you think I'm loving, I done turn off in gone. When the dead wagon rolled up with the rumbling.The wagon rolled up with the rumbling sound. The wagon rolled up with the rumbling sound. It's undone by that my game will be dark now.
ับผมจบแล้วนะครับ Seven Sister Blues นะครับของ Tenderfoot นะครับหรือ Edward Thompson นะครับศิลปินที่ผมบอกว่ามันมีกลิ่นอายคล้ายๆกับ Ed Bell มากๆทั้งเสียงร้องและการเล่นกีตาร์นะครับไหนๆก็เปิดเพลงของ Tenderfoot แล้วนะครับผมก็ต้องเปิดเพลงของ Ed Bell เพราะผมรู้สึกว่าทั้งสองคนมีลีลาการร้องเพลงที่มันเหมือนกันมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงช่องเสียงในการร้องที่คล้ายกันมากระหว่าง Ed Bell นะครับกับตัว Tenderfoot นะครับซึ่งจริงๆแล้วพอผมรู้สึกว่ามันคล้ายกันนะครับผมก็ได้หาข้อมูลเพิ่มนะครับโดยการไปค้นคว้านะครับทำให้ผมรู้มาข้อหนึ่งว่า Ed Bell เนี่ยนะครับเคยมี stage name นะครับมีชื่อทางการเล่นดนตรีว่า Barefoot Bill นะครับโอ้ Ed Bell ชื่อว่า Barefoot Billนะครับในส่วนของตัวเอ็ดเวิร์ดทอมสันก็ใช้ชื่อว่า Tenderfoot นะครับมีคำว่า Foot เหมือนกันนะครับนั่นก็เลยทำให้ผมมั่นใจขึ้นนิดหน่อยนะครับว่าตัว Tenderfoot หรือเอ็ดเวิร์ดทอมสันเนี่ยมีเอ็ดเบลเป็นแรงบันดาลใจที่ทำเพลงนะครับซึ่งมันออกมาคล้ายกันมากอันนี้ผมเจอโดยบังเอิญนะครับเมื่อกี้ผมเปิดเพลงของตัว Tenderfoot Edwards ไปแล้วผมก็จะมาเปิดเพลงของเอ็ดเบลซึ่งเป็นฝาแฝดในเสียงร้องกันนะครับกับเพลงชื่อว่า Carry It Right Back Home นะครับนะเรามาฟังเพลงนี้กันแล้วลองดูซิว่า Ed Bell นะครับมีเสียงละไม้คล้ายคลึงกับ Tenderfoot หรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองฟังเพลงนี้แล้วกลับไปฟังเพลงที่แล้วดูนะครับว่ามันเหมือนกันแค่ไหนนะครับเชิญฟังครับWoman, making me mad, come bring me somebody done had kid right back home. I don't want it no more. Let me tell you what these women do. Go out and get some, bring it home to you. You can head back home. I don't want it no more.Thing, cause you look cute, I got to put up with the way you do, kid, right back home, I don't want it no more. The woman I love, she's long and tall, when she grabs you and shake you, you bound to fall, got the kid back home, I don't want it no more. Oh, I play that thing, sweet Papa Barefoot Bill.ครับผมศิลปินคนต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับก็คือเอ็ดแอนดรูนะครับซึ่ง เขาคนนี้นะครับมี เรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ถือเป็นประวัติศาสตร์มากๆแห่งการบลูส์นะครับถ้าเราพูดถึงฟิลเรคคอร์ดดิ้งนะครับเพื่อนๆรู้จักกันบ้างไหมครับถ้าเรานึกถึงหนังเรื่องคาเดแลกเรคคอร์ดนะครับที่เป็นหนังเกี่ยวกับมัดดี้วอเตอร์สก็มีฉากหนึ่งที่อลันโลแม็กซ์นะครับเอาเครื่อง
ใหญ่ๆเลยนะครับบรรทุกใส่รถมาแล้วก็มาอัดเสียงมัดดี้วอเตอร์ตามท้องไร่ท้องนานะครับใช่ครับนั่นก็คือฟิลด์เรคคอร์ดดิ้งนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเข้าใจนะครับว่าอารันโลแม็กซ์รวมไปถึงจอห์นโลแม็กซ์นะครับสองพ่อลูกคือผู้คิดค้นฟิลด์เรคคอร์ดดิ้งนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นกลุ่มคนจากค่ายเพลงที่ชื่อว่า OK Records นะครับได้มีการทำฟิลด์เรคคอร์ดดิ้งครั้งแรกในปี1924นะครับแล้วก็ศิลปินที่มาอัดศิลปินโนเนมที่มาอัดก็คือเอ็ดแอนดรูนั่นเองนะครับส่วนใหญ่แล้วฟิลด์เรคคอร์ดดิ้งจะอัดศิลปินตามท้องไร่ท้องนาศิลปินที่ไม่มีชื่อเสียงนะครับส่วนใหญ่เป็นชาวนาชาวไร่นั่นแหละครับนะฮะแล้วก็เอ็ดแอนดรูคือคนแรกเลยนะครับที่ถูกอัดเสียงโดยวิธีการทำแบบนี้ก็คือฟิลด์เรคคอร์ดดิ้งนะครับณวันนั้นนะครับตัวโอเคเรคคอร์ดเนี่ยก็อัดเพลงให้เอ็ดแอนดรูสองเพลงนะครับเพลงแรกนะครับเป็นเพลงชื่อว่า Time Ain't Gonna Make Me Stay นะครับอีกเพลงก็คือ Barry House Blues นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาเปิดเพลงนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเป็นเพลงแรกนะครับที่มีการอัดเสียงนอกห้องอัดแบบนี้นะครับเป็นฟิลด์เรคคอร์ดดิ้งเลยนะครับเรามาฟังเพลงนี้กันแล้วก็ลากันไปเลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับเราจบรายการไปด้วยเพลงชื่อว่า Time Ain't Gonna Make Me Stay นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ I'm good.I'm going, time will make me stay. I leave you walking, talking this bad day. My mama told me when I was a child. My mama told me when I was a child. But I'll be me.Read my letter, Chucky, read my mind. I read my letter, Chucky, read my mind. I think I'm loving, believing all the time. All this tale, what it treat to me.All the tears of my girl will be to me. Be ready, your house will never clean. From the mountain, birds I can see. Up the mountain, birds I can see. The left one in the blue had me.Mama, the matter now? Pretty mama, what's the matter now? Ain't got nobody, leave me round and round. I'm gonna go on, crime will make me stay. I'm gonna go on, crime won't make me stay.Leave them walking, talking this very day. Haven't been to heaven, but I've been told. Been to heaven, but I have been told. The sweetest heaven, doing sweet, gentle love.